ผู้ชายที่น่ารักไม่ใช่ผู้ชายที่คุยกับผู้หญิงทีละหลายๆคนแต่เป็นผู้ชายที่มีรักเดียวใจเดียวและรักษาความรักนั้นไว้ได้เป็นอย่างดีผู้ชายที่น่ารักไม่ใช่คนที่เข้าใจผู้หญิงทุกเรื่องแต่เป็นคนที่พร้อมจะเข้าใจและรับฟังผู้หญิงทุกเรื่องผู้ชายที่น่ารักเลือกปฏิเสธผู้หญิงมากมายแลกกับการรอผู้หญิงเพียงคนเดียวเขาไม่ได้รักเธอมากที่สุดแต่เป็นเพราะเขาซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากที่สุดผู้ชายที่น่ารักไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดแต่เป็นคนที่ทำผิดแล้วกล้าที่จะขอโทษผู้ชายที่น่ารักไม่ได้รักผู้หญิงที่ดีทุกอย่างแต่เขารักผู้หญิงคนหนึ่งและจะรักทุกอย่างที่เธอเป็นผู้ชายที่น่ารักเป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่เจ้าชายแต่เขาจะทำให้คุณกลายเป็นเจ้าหญิงในใจของเขาเสมอ